คิดคติธรรมโดยรองศาสตราจารย์ดร.พระธรรมวชิรธีรคุณ บัณฑิตกล่าวสอนไว้ว่าคำพูดเป็นแค่ลมแต่คงยิ่งกว่ามีดในโลกนี้สิ่งที่บั่นทอนกำลังใจของคนเราได้มากที่สุดไม่มีอะไรเกินคำพูดและในขณะเดียวกันสิ่งที่ให้กำลังมนุษย์ได้มากที่สุดก็ไม่มีอะไรเกินคำพูดอีกเหมือนกัน Commentary and morale. The graduate said that words are just the wind, but they are sharper than knives. In this world, the thing that most discourages a person, nothing beyond words. And at the same time, the thing that encourages humans the most, nothing beyond words either.